ทั้งตึกนั้นทั้งตึกอะค่ะมีแค่พวกหนู5 คนและห้องเดียวพอในขณะที่พี่หญิมกำลังจะลงพี่หญิมได้ยินเสียงหัวเราะฮิอย่างเงี้ยมีเด็กผู้ชายคนนึงยืนอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยอะค่ะใช่สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟค่ะเป็นไงคะเด็กๆบรรยากาศเป็นไงคะพี่เจ๊กต้อนรับอย่างดีต้อนรับสาวสวยของเรานะครับวันนี้บอกเลยว่าเหมือนรับน้องแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะพี่เจ๊กวันนี้เป็นวันอะไรฮะวันนี้เป็นวันโกนแต่ปกติเราถ่ายโลเคชั่นเนี้ยไม่เคยมีสวดดังขนาดนี้นะเพิ่งรู้ใช่ไหมว่ามีมันโกนใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้เหมือนกันว้าจริงแบบว่าน่ากลัวเลยอ่ะนี่เราเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำใหม่นะครับขยับไปขยับมากันนิดหน่อยนี่แหละค่ะแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศหลอนๆเหมือนเดิมเนาะและก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวหลอนๆนะคะน้องอิมขอแนะนำตัวแขกรับเชิญที่น่ารักของน้องอิมก่อนเลยค่ะจากทางขวามือสุดของน้องอิมเลยค่ะสวัสดีค่ะบีมายนะคะจากซีรีส์เรื่อง Unlock Your Love รักได้ใหม่ใหญ่ตัวร้ายค่ะเป็นซีรีส์แนวใหม่ที่ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนบอกเลยว่าน่ารักน่าติดตามมากอยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้ต้องติดตามที่ช่องทาง YouTube K11D ค่ะนี่อย่าลืมไปติดตามนะคะต่อมาค่ะขอมือของน้องอิ่มค่ะสวัสดีค่ะเนียค่ะจากซีรีส์ Unlock Your Love รักได้ใหม่ใหญ่ตัวร้ายเช่นกันค่ะฝากติดตามความน่ารักของน้องๆนะคะที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะใครก็ตามนะคะที่อยากเปิดแนวใหม่นะคะซีรีส์ที่จะทำให้คุณติดงอมแงมต้องไปติดตามน้องๆนะคะ Unlock Your Love ใช่ผมดูแล้วครับคือละสายตาไม่ได้เลยตอนนี้หรือซีรีส์ช่วงที่โกบุริกำลังเฮ้ยคนละเรื่องนะเขาไม่ใช่ไปดูซะนะไปดูซะนะช่องทางไหนจำได้หรือยังเลยครับเดี๋ยวต้องขึ้นมาK11D ค่ะK11D ครับผมมันต้องเขียนยังไงอ่ะ K1 เลข 1แล้วตัวดี เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจออีกทีเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจออีกทีนะคะไปติดตามนะน้องๆเนี่ยเดี๋ยวเขาฮอตกว่านี้แล้วเราจะเข้าถึงยากแล้วนะก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะให้น้องๆเล่าพอดีเนี่ยพี่หญิมเพิ่งไปประสบมาเลยด้วยความที่เรารับตรวจสอบบ้านดีกว่าในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะแล้วเราก็เป็นเหมือนผู้เขาเรียกอะไรดีที่ปรึกษาด้านสิ่งที่มองไม่เห็นเราก็จะไปรับตรวจสอบบ้านดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเคสเนี้ยต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนละกันเนาะแล้วก็พี่หญิมจะไม่พูดชื่อเขาเลยแต่จะเรียกเขาว่าพี่เอละกันค่ะก็เป็นเคสที่อยู่ไม่ไกลในกรุงเทพอยู่ไม่ไกลในกรุงเทพแล้วก็เป็นบ้านน่ารักเป็นบ้านเดี่ยว2 ชั้นน่ารักเลยดูภายนอกมันดูไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่ามันก็เหมือนบ้านเดี่ยวปกติที่แบบเป็นบ้านธรรมดาสีขาวมีรั้วมีนู่นนี่นั่นน่ะธรรมดามากพี่ตัวบ้านเขาจะแปลกนิดนึงคือตรงช่วงของโรงรถเนี่ยเขาก็ทำเป็นเหมือนร้านค้าเหมือนเป็นห้องออฟฟิศเหมือนเป็นส่วนที่แยกออกมาจากบ้านหลักแล้วทางบ้านหลักเนี่ยประตูบ้านเนี่ยเขาก็เข้าแบบเอียงปกติเวลาเราเดินเข้าประตูบ้านเราก็จะเดินเข้าไปตรงๆใช่ไหมเริ่มผิดแปลกหรืออาจจะแบบว่ามีโค้งนิดนึงแล้วถึงจะเป็นประตูบ้านแต่อันเนี้ยคือมันต้องเอียงตัวเพราะประตูบ้านมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ข้างบ้านแล้วความแปลกกว่านั้นก็คือยิ่งเข้าไปในบ้านเราก็ยิ่งรู้สึกว่าบ้านมันปลอดโปร่งมันเย็นสบายมากเลยมันไม่รู้สึกถึงว่าแบบมันดูมีอะไรวะอะไรเงี้ยพอเดินเข้าไปปุ๊บมันก็เป็นห้องโถงเนาะมีโต๊ะทำงานมีโต๊ะนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้อึดอัดเลยพี่รู้สึกสบายมากแล้วก็แบบเขาให้เรามาดูอะไรวะก็คิดในใจเนาะก็สักพักหนึ่งเราก็ค่อยๆเดินไปเราก็ขอไปดูหลังบ้านก่อนเราก็เดินไปหลังบ้านพอเดินไปหลังบ้านปุ๊บมันก็จะผ่านห้องนึงที่อยู่ตรงช่วงตรงข้ามกับบันไดตอนพี่อิ่มผ่านไปพี่อิ่มก็ไม่ได้เอะใจเลยนะไม่รู้สึกเลยพี่จริงๆสาบานเลยไม่รู้สึกอะไรเลยก็เดินผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเขาเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องครัวหลังบ้านพอเดินไปดูห้องครัวก็บอกแก้ตรงนี้นะคะหลังบ้านเขาก็จะเป็นแนวตรงๆเนาะเหมือนหลังบ้านทั่วไปก็ไม่ได้เป็นเส้นเดียวแล้วก็จะมีแท้งน้ำซิงค์น้ำห้องครัวยาวๆแต่ว่ามันก็จะมีแบบพวกเถาวัลย์เยอะพี่อิ่มก็ให้เขาช่วยดึงออกเพราะว่าอะไรแบบนี้มันสามารถเกาะติดมาได้กับเถาวัลย์เนาะแล้วมันก็เกาะมาเรื่อยๆแล้วอะไรที่มันรกมันก็ไม่ดีใช่ไหมลูกบ้านมันต้องสะอาดมันต้องแบบปลอดโปร่ง
พี่อิ๋มก็ไม่ได้คิดอะไรก็พอบอกแนะนำเสร็จอะไรเสร็จเราก็เดินเข้ามา เราก็เตรียมตัวแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะดูห้องแรกนะข้างล่างซึ่งเขาบอกว่าห้องเนี้ยเป็นห้องนอนผู้สูงอายุของคนในบ้านประตูห้องมันจะเอียงนิดนึงและประตูห้องเนี้ยมันจะตรงกับบันไดเป๊ะเลยเดินตรงบันไดลงมาแล้วก็จะเป็นชั้น2ลงมาตรงประตูโอ้โหพี่อิ๋มก็แบบว่าเอ้ยไม่มีอะไรแบบสบายมากเปิดประตูปรากฏว่าค้างอยู่งั้นเลยนะแล้วก็ปิดอันนี้ห้องใครนะก็ไปถามเจ้าของบ้านอ่ะอันนี้ห้องใครนะพี่เอพี่เอก็บอกว่าอ๋อก็เป็นห้องผู้สูงอายุของคนที่บ้านนั่นแหละเป็นห้องของผู้สูงอายุคือบอกมาแค่นี้แล้วตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วอยู่ดีๆหัวมันเหมือนมีคนมาบีบหัวอย่างเงี้ยบีบอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเออเอาไงดีวะพลังงานมันเหมือนมันเป็นหมอกขาวๆอ่ะวิ่งออกมาจากห้องปักอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกแล้วว่าเราไม่โอเคเราไม่ไหวอ่ะเราก็ปิดแล้วเราก็หันหน้าไปมองน้องเนาะน้องเลยขับไปด้วยแล้วก็หันไปมองว่าก็ทำใจแป๊บนึงก็บอกว่าไม่ได้เพิ่งเริ่มห้องแรกเองนะอิ่มต้องสู้สิเราก็เปิดไปมาเจอกันสักตั้งในห้องเนี่ยเป็นห้องนอนเล็กๆมีตู้เสื้อผ้ามีทีวีแล้วเข้าไปในสุดเนี่ยเขาเป็นเตียงยาวๆ 3.5 ฟุตแต่มีหิ้งอ่ะที่ใหญ่ประมาณนี้เลยหิ้งเนี่ยใหญ่ประมาณนี้เลยอยู่ที่เหนือหัวเตียงฝั่งซ้ายพี่อิ่มก็บอกว่าอิ่มไม่รู้สึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะแต่อิ่มเห็นเด็กเต็มไปหมดเลยเหมือนกุมารอ่ะประมาณแบบว่า 4-5 องค์อย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบวิญญาณเด็กอ่ะผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอ่ะนั่งห้อยขาอย่างเงี้ยเขานั่งมือเท้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเตะขาแล้วก็มองพี่อิ่มแบบว่ามึงมาทำไมอย่างเงี้ยแล้วเด็กๆแต่งตัวไงก็แต่งตัวแบบเด็กปกติเลยพี่กางเกงขาสั้นไม่โบราณคือแบบเป็นเด็กปกติแต่ว่านั่งอยู่บนแท่นบูชาซึ่งพี่นึกแท่นบูชาพระออกไหมแต่ไม่ได้มีแบบจะงอยที่มันเป็นทองลายกระหนกนะแต่ว่ามันไม่มีพระไม่มีอะไรอยู่บนนั้นอ่ะมันก็เขาก็บอกว่าเขาก็บูชาเทพสายเด็กพี่ก็บอกว่าเอาขอพูดชื่อเลยนะเขาบอกบูชาตะไคร่บอกว่าเฮ้ยแต่ตะไคร่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะเราก็บูชาเราก็เห็นพี่ไข่อยู่อ่ะพี่ไข่ถ้าพี่ไข่มาก็คือจะเป็นเด็กประมาณอันนี้ส่วนตัวนะอายุประมาณแบบ9 ขวบถึง12 ขวบอ่ะแล้วเวลาพี่ไข่มาพี่ไข่ก็จะมาแบบมาคุยเลยอ่ะพูดได้อ่ะแบบให้โชคอย่างเงี้ย3 ปีอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้เราซื้ออย่างเงี้ยเราก็ว่าเขาก็ให้แม่เราตลอดนะเราก็บอกว่าพี่ไข่ที่บ้านไม่เป็นแบบนี้นะพี่ก็ถามเขาว่าเด็กๆมาจากไหนมันก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าแม่พามาโอ้โหพี่ก็บอกว่าเอางี้การที่เด็กๆอยู่แบบนี้มันดูไม่ดีแล้วนะมันจะทำให้คนที่อยู่ในห้องเนี้ยมันจะค่อยๆเหมือนกินพลังงานตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะแล้วนอนเท่าไหร่เขาก็นอนไม่พอแล้วเวลาที่เขามีอารมณ์อ่ะพวกนี้มันจะทำให้มันให้คนที่อยู่ในห้องหงุดหงิดและยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะมันเหมือนเอาไวทองคูณ 10ไปเลยอ่ะคือจะเข้ากับใครในบ้านไม่ได้คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าคือมันเป็นทุกอย่างอย่างที่พี่อิ่มบอกเลยคืออยู่ดีๆก็หงุดหงิดง่ายเหมือนคน2 บุคลิกคุยกับใครก็คุยไม่รู้เรื่องพี่ก็ปิดประตูก่อนนะแล้วบอกว่าอิ่มพูดตรงๆนะพี่ถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนเด็กที่มาจากวิชาบางอย่างอ่ะที่ไม่ใช่สายขาวอ่ะแล้วจะปล่อยไว้อย่างนี้จริงๆหรอเขาไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบที่เป็นสายเทพอยู่แล้วแล้วก็ถามว่าเขาไหว้พระไหมเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไหว้พระนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวขอขึ้นไปดูทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยกลับมาเคลียร์กันว่ามันจะเคลียร์ได้มากแค่ไหนเพราะว่าถ้าตรงนี้อิ่มบอกเลยว่าอิ่มเอาออกไปไม่ได้เพราะว่าผู้สูงอายุคนนี้เป็นคนเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาซึ่งเขาเอาเข้ามาเองโดยที่เราเอาง่ายๆเราจะไปยุ่งกับเขาได้ไงวะเพราะเขาเอาเข้ากันมาเองอะเราไปยุ่งก็เต็มเหนียวเลยเต็มกางเกงเลยมันก็ไม่ไหวไหมเราก็ถอยก่อนแล้วตอนช่วงในจังหวะที่เรากำลังจะเดินขึ้นชั้น2อะเราก็คิดว่าเฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงเจ๋งแหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรไหลออกมาได้เลยอะเราก็เลยไม่ห่วงแล้วเคยเห็นไหมว่าเวลาบันไดอะสเต็ปของบ้านชั้น2อะเขาจะทำชั้นลอยขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มีหิ้งพระได้แต่ว่ามันจะแบบไปนั่งหรือยืนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อะก็คือเหมือนต้องแบบนิดนึงอ่ะเอ็นต่ำให้แบบวายได้อย่างนี้แล้วในขณะที่เราดูห้องนอนที่1ห้องนอนที่2ห้องนอนที่3เราก็รู้สึกแล้วว่าทุกที่อ่ะมันเป็นพลังงานที่ดีหมดแต่ว่าพลังงานแบบนี้มันทำให้เราอ่ะไม่อยากลงไปข้างล่างนะเพราะถ้าเราลงไปข้างล่างอ่ะมันจะได้รับพลังงานอีกแบบนึงเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่ข้างบนมากกว่าในขณะที่เรากำลังเดินออกมาจากห้องนอนใหญ่พี่ก็เหลือบไปเห็น
มีมือดำๆเลยอะคือมันเป็นบันไดน้อยๆขึ้นไปเนาะเพื่อให้ถึงหิ้งพระแล้วก็จะเป็นชั้นหิ้งพระแล้วมันก็มีมือดำๆอะจับบันไดไว้อย่างเงี้ยพิมก็หันไปมองใครวะแต่เราก็คิดในใจเฮ้ยไม่หรอกมั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มหิ้งเลยเขาก็บอกว่าพี่อิ๋มขึ้นไปเลยค่ะพี่อิ๋มก็เอาแล้วอุ๋มอิ๋มขึ้นอีกแล้วได้ค่ะได้พี่อิ๋มก็ขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จเขาก็ถามว่าพี่อิ๋มรู้สึกอะไรไหมพี่อิ๋มก็บอกว่าพี่อิ๋มเห็นคนแก่ลักษณะแบบนี้เขาก็บอกว่าใช่คนที่อยู่ข้างหลังไหมพี่อิ๋มก็เลยหันหลังไปพอหันหลังไปเสร็จเนี่ยมันเป็นรูปพระที่ซ้อนด้วยรูปของผู้สูงอายุที่เขาเสียชีวิตอะแล้วก็คือลักษณะมืออะมันก็เป็นมือของเขาอะแล้วอิ่มรู้เลยว่าเขาเป็นร่างทรงเป็นเหมือนแบบคนที่เขาแบบเปิดตำหนักอย่างนี้ดีกว่าอาจจะไม่ใช่ร่างทรงก็ได้แต่เป็นพ่อหมออะที่แบบเปิดตำหนักเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้มีตำหนักแบบจริงจังนะเหมือนเขาก็ทรงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยในจังหวะที่เราหันไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเรารู้เลยว่าชั้นที่1ทั้งหมดตรงเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรจะอยู่ตรงเนี้ยพี่อิ่มก็แบบ ก็อึ้งเลยอะมันมีบางอย่างที่มันไม่ควรจะเอาไว้แล้วถ้าเอาไว้เนี่ยมันจะยิ่งเกิดกระแสลบพลังงานลบอะให้กับที่นี่อิ่มว่าควรเอาออกนะคะแล้วพี่ก็บอกเขาบอกว่าพี่อิ่มบอกได้ไหมว่าอะไรอิ่มบอกว่าพี่ดูเองดีกว่าแต่อิ่มบอกได้แค่ว่าอยู่ที่ชั้น1เอา common sense ของเราอะว่าเรารู้สึกอะไรเพราะว่าพี่อิ่มรู้แล้วว่าแบบนี้คือเขาตั้งใจเอามาแล้วถ้าเราไปบอกว่าให้เอาออกอะเราโดนเราก็ต้องให้เขาดูกันเองเพราะว่าถ้าเขาแบบเขารู้สึกไม่ดีแล้วเขาออกอย่างเงี้ยไม่ผิดแต่ถ้าเราไปบอกว่าองค์นี้ต้องออกองค์นี้ต้องออกเราโดนแน่ๆใช่แล้วก็พี่บอกไปแล้วว่าชั้น1อันไหนที่รู้สึกว่าไม่สบายใจให้เอาออกเลยชั้น1ของโต๊ะหมู่พระใช่ให้เอาออกเลยไม่ต้องเก็บไว้เขาก็บอกว่าให้พี่อิ่มจิ้มหน่อยบอกว่าไม่ต้องจิ้มหรอกอิ่มรู้ว่าพี่รู้อยู่แล้วพี่เอาองค์นั้นแหละที่พี่คิดเนี่ยเอาออกเลยแล้วเขาก็หยิบให้อิ่มดูต่อหน้าเลยอะว่าเขาจะเอาองค์นี้ออกซึ่งมันเป๊ะคือต้ององค์เนี้ยต้องเอาออกอ่ะคือแล้วหลังจากนั้นอ่ะพอเขารวบรวมเสร็จพี่อิ่มก็ให้เขาห่อเงินเตี๋ยหรือห่อผ้าขาวนี่แหละเพื่อที่จะเอาไปจำเริญที่วัดพอเขาก็จะมีหลวงพ่อที่สนิทกันน่ะท่านก็จะแบบจำเริญได้พอในขณะที่พี่อิ่มกำลังจะลงพี่อิ่มได้ยินเสียงหัวเราะฮิอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยเขาเลี้ยงกุมารเยอะมากอ่ะประมาณสัก5 ตัวได้อ่ะ5 ตัวอยู่ทางฝั่งนี้ทั้งหมดเลยพี่อิ่มก็เลยถึงบางอ้อแล้วกุมารอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากกุมารก็เลยลงไปอยู่ข้างล่างห้องของผู้สูงอายุคนนั้นพร้อมกับแท่นว่างๆอันนั้นน่ะที่เขาบูชาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเราก็เลยว่าเอาวะคราวนี้เราก็บอกไปทุกอย่างแล้วเราได้เงื่อนไขมาหมดแล้วว่าเหตุผลที่ทำให้อารมณ์มันสวิงขนาดนี้เพราะพลังงานวิญญาณของเด็กๆมันอยู่เยอะไปมันทำให้เราเหมือนไม่ได้พักผ่อนเหมือนมีคนมากระซิบข้างหูเราตลอดว่าตื่นซี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้มันจิตมันไม่ได้พักอ่ะทำไงก็ได้ก็คือต้องเอาหิ้งเนี้ยออกแล้วก็จะสวดมนต์จะนับถืออะไรก็สวดไปไม่เป็นไรแต่ว่าหิ้งใหญ่ขนาดนี้มันไม่เหมาะสมกับห้องที่มันขนาดเท่านี้แล้วมันก็ไม่ควรเอามาวางไว้ในห้องนอนซึ่งมันอันตรายมากเราก็แนะนำพี่ๆเขาไปว่าต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4เนาะอย่างแรกก็คือเอาหิ้งออกก่อนเขาบอกว่าเอาแล้วถ้าผู้สูงอายุของเขาไม่เชื่อล่ะพี่ทำไงอีกบอกว่าเอางี้แล้วกันพี่นึกถึงครูบาอาจารย์บอกท่านเลยว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่มันจะต้องออกขอให้ช่วยดลจิตดลใจเขาหน่อยแล้วก็ให้เขาว่าเอาออกไปทีเถอะอย่าต้องแบบทนทำแบบนี้มันจะยิ่งทำให้อยู่ในบ้านมันก็มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันมีแต่เรื่องมีแต่ราวทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้อะแล้วพอแนะนำเสร็จอะไรเสร็จเพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่มาบ้านหลังนี้ปรากฏว่าปัจจัยหลักมันก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวพอความสุขมันไม่เกิดขึ้นน่ะทำอะไรมันก็หงุดหงิดไหมปกติเวลาเราเหนื่อยจากงานเรากลับบ้านมันต้องได้พักผ่อนใช่ไหมนี่มันต้องแบบเหมือนมาเจอสงครามโลกครั้งที่2อีกรอบอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้บรรยากาศในบ้านมันไม่น่าอยู่ยังดีนะที่ยังมีแบบว่ามีทุกคนช่วยกันแบบพยายามปรับพยายามเปลี่ยนให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็คือแบบหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันเหมือนคู่มวยอ่ะก็อยู่คนละฝั่งไปก่อนเย็นแล้วค่อยกลับมาหากันมันก็ยังโชคดีแต่ถ้าสมมติว่ามันทิ้งไปนานกว่านี้มันก็อาจจะแย่ลงกว่านั้นได้เอาแล้วอย่างห้องพระของผมที่บ้านมีกุมารอยู่มุมห้องแล้วทั้งหมดก็จะเป็นพระหมดเลยแต่ว่าอย่างของพี่เจ๊กอะเราอะให้พี่เจ๊กแยกโซนไปเลยเห็นไหม
เขาจะมีหิ้งกุมารของเขา ถูก ซึ่งเขาจะบันเทิงของเขาได้เลย อ๋อ แต่อันเนี้ยมันอยู่บนโต๊ะเดียวกัน อ๋อ มันอยู่บนโต๊ะเดียวกันนี่เลย อ๋อเข้าใจแล้ว แล้ว เข้าใจ เขาก็เล่นไม่ได้อะ อ๋อ เขาก็ไม่รู้จะไปไหนดวงจิตเขาก็เลยต้องไปแอบอยู่ข้างล่างเพราะข้างล่างอ่ะมันมีการกราบไหว้สิ่งแบบนี้อยู่ไง อ๋อ เขาก็เลยไปอยู่ตรงนั้นแทน เก็บ พอเด็กมันรวมกันเยอะอ่ะมันก็เหมือนอนุบาลอ่ะ อืม มันก็โอ้โหบันเทิงอ่ะก็ก่อกวนนู่นนี่นั่นเอาแต่ใจอ่ะ อืม ไหวมากก็แบบแสดงอิทธิฤทธิ์เยอะอ่ะ ถ้าชอบสายอิทธิฤทธิ์ก็เต็มที่ แต่บางคนรู้เท่าไม่ถึงการเนาะเอามาเลี้ยงแล้วเราก็ใช้เขาในทางที่ผิดอ่ะ อืม เขาก็ยึดติดไปกับเรา เอาก็หนูให้แม่แล้วทำไมแม่ไม่ให้หนูล่ะ อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะกินพลังงานชีวิตเราไปอีกเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่างคนที่แบบมีกุมารมีอะไรอย่างงี้เขาต้องทำบุญเยอะจริงๆนะพี่เห็นเขาปฏิบัติกันคือเขาก็ปฏิบัติจริงจังทำบุญจริงจังอ่ะเพื่อที่เราจะมีพลังงานมีพลังบุญในการหล่อเลี้ยงให้กุมารเหล่านี้เขามีพลังอ่ะไม่งั้นเขาก็อยู่กับเราไปทำไมอ่ะเขาก็ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ก็อย่างเมื่อคืนเนี่ยตี 5:30ก็ประมาณว่านอนไม่ได้ต้องมานั่งสมาธิสวดมนต์ เขาก็จะเรียกเรานะเขาก็จะ ถ้า มี เกิด วิ วันห ธี นึ่งเราแบบไม่เลี้ยงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราสามารถ มีสองอย่าง อืม หนึ่งก็คือเอาไปบางสกุลเป็นบางสกุลตายพาไปที่วัดพาไปจำเริญเลยบอกหลวงพ่อแล้วว่าเราไม่สามารถเลี้ยงดูได้ อันนี้ก็สุดแล้วแต่พระอาจารย์นะว่าจะเลี้ยงต่อให้ หรือจะส่งให้เลย เพราะว่ามีแค่พระภิกษุสงฆ์อะที่สามารถบางสกุลเป็นบางสกุลตายให้สิ่งเหล่านี้เขาไปอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งได้ คือท่านจะส่งได้ดีกว่าเราอะ ค่ะ เหมือนเราไปส่งไปรษณีย์ที่ถูกทางอะ ถ้าเราเดินไปส่งเองมันก็อาจจะช้ากว่า แต่ถ้าเราใช้ไปรษณีย์เขาจะส่งได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าวิธีที่ 2 ส่งต่อให้กับเจเนอเรชันต่อไป เช่น พี่อิ๋มพี่เจ๊กอยากได้เปล่าพี่เจ๊กอิ๋มฝากเลี้ยงน้องหน่อยนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่การไปทิ้งเขาแบบไปตามข้างทางหรือไปในที่ที่แบบไม่โอเคไม่ควร เพราะว่ามันยิ่งจะทำให้หนึ่งเด็กไม่แฮปปี้ อืม สองวิญญาณเกิดความอาฆาตแค้นเขาจำเราได้นะ ต่อให้เราตายไปเราเจอเรากี่ภพกี่ชาติเขาก็จะจำเราได้อะเราไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจะอยู่ไปอีกกี่ปีกี่ชาติอ่ะเขาอาจจะรอเราจนกว่าเราจะกลับมาเกิดอีกก็ได้อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของพี่อิ่มนะคะ หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจไม่ทั่วท้อง น้องเนี่ยบอกว่า โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ก็เสียงสวด เงียบแล้ว เงียบไปแล้ว อันเงียบแล้วแปลว่าดีแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งไง ที่จะไม่น่ากลัว น่ากลัวนี่เขาสวดต่อเลยนะพอพี่พูดเนี่ย ยังสวดอีกแล้ว เหมือนมีเพื่อนอยู่ เราจะไม่แต่เราจะไม่เหงานะฮะเนาะ โอเค ใครอยากเริ่มก่อนดี น้องไม้ โอเค เรื่องของบีมายเกิดขึ้นยังไงลูก แต่ของเรื่องหนูมันจะเป็นเรื่องสั้นๆนะคะ แล้ว ได้ น้องนี่ ได้ มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม จริงๆหนู 50-50 ค่ะ 50-50 เพราะว่ายังไม่ได้เจอแบบ จัด จัดถ้าเจอจ่าหนูจะเชื่อแล้วก็คือที่หนูเจอนะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนสมัยมัธยมหนู ก็คือว่าตอนนั้นเป็นช่วงกีฬาสีด้วยแหละค่ะ แล้วหนูก็มันก็เลิกดึก แล้วทีนี้หนูมีซ้อมเต้นที่โรงเรียนพอดีค่ะ และทีนี้หนูก็ขึ้นไปซ้อมเต้นบนห้องเพื่อนหนูห้องเพื่อนหนูจะเป็นห้องภาษาจีนนะคะ แล้วมันอยู่ชั้น 5 แล้วเคยเห็นในตามหนังซีรีส์ไหมคะที่มันจะเป็นแบบตรงเนี้ยห้องตรงเนี้ยทางเดิน อย่างเดียวเลยอะค่ะ ใช่ อะไรเดี๋ยวนี้เพิ่งไม่ รู้ไหมว่า อะไรลม ไม่ หนู เดิ ตกใจ น ไปด้วย เดิน ตกใจไปด้วย เดินแบบเดินเลยอ่ะ เดินอ่ะ เดิน ตกใจไปด้วย นี่แค่เริ่มต้น เดิน มันเป็นเสียงเดิน มันไม่ใช่เสียงเดิน มันเดิน มันยืนตรงนี้ ไม่ โอ้ย ใช่ไหมคะ หนูได้ยินเสียงเดิน เอานะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนขยับไปทางนู้นก่อนนะเดี๋ยวขอเล่าก่อนนะขยับนู้น ใกล้ไป ขยับไป นู้นก่อน ใกล้ไป นั่งไหม เล่านะคะ ขออนุญาตเล่า นั่งเลย ก็ขออนุญาตเล่า ให้พี่น้อยไปนั่งเก้าอี้อยู่คุมข้างหลังไหม ไม่แล้วเรื่องเนี้ยหนูเล่า ต่อ แล้ว ยังไงนะ เล่าให้แล้วขนลุกทุกทีไม่รู้เป็นไร อ๋อ โอ ขนลุกตัวเองอะค่ะ โอเค ขนลุกตัวงฉยๆ นี่แค่เริ่มมองเห็นทางเดิน เดี๋ยวพี่ขอ พี่ก็เริ่มกลัว พี่ขอนั่งแบบตะแคงดีกว่า พี่จะปลอดภัยกว่า โอเค นี่บอก โอ้กูก็รีบถ่าย มึงก็สัญญาณไม่ดีตลอดเลย นี่ของปลอมปะเนี่ย หนูวิ่งไม่ได้แล้วนะวันหนูวิ่งไม่ได้แล้วนะ เออเนี่ยไม่ต้องกลัว อย่างเดียวเลยอะค่ะ ไม่รู้
รู้ว่าเมื่อกี้สับเข้าไปน้องอยู่บายแล้ว ฝั่งนู้นไหม เร็ว เผื่อน้องไปหาไม้ใช่มันลมแรง หยาบ ลมแรงใช่ ลมแรง ลมแรง ตอนนี้ลมมันแร แต่ ง ตอนแรก ได้ ที่พี่ พี่ ได้ หัน ยิน เอียงแล้วพี่พูดเลย ที่ได้ยินตรงเนี้ยชัดว่าเดินครับ ฉันไม่ได้ยิน หนอนหรือเปล่าคะหนอน ฉั ตั น ว ไม่ ใหญ่ ได้ยินหนอนมันอาจจะมีมดตัวใหญ่ กิ้งก่า อ๋อ มดตัวน้อยตัวนี้ ค่ะก็อย่างที่บอกไปก็ตึกมันก็จะเป็นประมาณนั้นใช่ไหมคะและทีเนี้ยห้องที่หนูซ้อมเนี่ยมันเป็นห้องริมสุดทางเดินเลยใช่แล้วก็ไปซ้อมตอนนั้นที่หนูไปซ้อมกันเนี่ยก็คืออยู่ประมาณระหว่าง6 โมงทุ่มหนึ่งเพราะว่าในตึกนั้นไม่มีใครอยู่แล้วใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคือตัวตึกมันเป็นตึกกว้างๆอย่างนี้แล้วมันก็มีระเบียงข้างหน้าแล้วข้างในก็จะเป็นห้องเรียนอย่างนี้ปะหรือว่ามันเป็นห้องซ้าย ตรง ข นี้ วา จะเป็นทางเดินนะคะแล้วก็เป็นห้องซ้ายขวา อ๋อเป็นห้องซ้ายขวาเลย ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยทั้งตึกทั้งชั้นเนี่ยจะเหลือแค่ห้องที่หนูซ้อม กับห้องครูห้องพักครูภาษาอังกฤษอะค่ะใช่และทีนี้พวกหนูก็ซ้อมไปเลยตึ๊ดแล้วครูเขาก็เดินมาบอกว่าให้กลับแล้วนะเพราะว่ามันจะทุ่ม 1แล้วอะไรอย่างนี้แล้วแต่ครูเขาบอกว่างั้นครูกลับก่อนปิดไฟปิดอะไรให้เรียบร้อยเลยนะโอเคแล้วทีเนี้ยก็เหลือพวกหนูกัน5 คนที่ยังอยู่ก็คือเหมือนว่าทั้งตึกนั้นทั้งตึกอะค่ะมีแค่พวกหนู5 คนแล้วห้องเดียวใช่ก็คือพวกหนูก็ซ้อมเต็มไปสักพักนึงพวกหนูก็นั่งพักแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างพูดคุยเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังตึกพวกหนูก็หันไปมองปึ๊บหันมองต้นเสียงอะค่ะพอหันไปปึ๊บทุกคนชะงักกัน5 วิแบบไม่พูดอะไรกันเลยแล้วเพื่อนหนูคนนึงก็บอกว่าไม่มีอะไรปกติเพื่อนที่เป็นที่เขาเรียนห้องนั้นนะคะสิ่งของที่มันตกก็คือเป็นสมุดเล่มหนึ่งที่วางไว้อยู่บนโต๊ะเรียนนะคะแบบมันวางอย่างนี้เลยค่ะมันแบบไม่มีทางที่จะตกได้ใช่หนูก็จะตกได้เหรอทั้งหรือว่าแอร์มันปัดแบบให้สมุดมันตกแบบมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยพวกหนูก็ไม่มีใครไปหยิบสมุดเล่มนั้นที่จะวางไว้กลับไปที่เดิมเลยทุกคนก็แบบไม่พูดอะไรเลยก็คุยกันปกติสักพักนึงก็ปิดไฟอะไรกลับบ้านกันออกมาก็ค่อยพูดอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังหนูก็โทรไปเล่าให้ฟังกับเพื่อนที่เรียนห้องนั้นนะแล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่แกจะเจอของตกอ่ะก่อนหน้านั้นมีเพื่อนเจอที่ว่ามีเงาเห็นเงาเป็นผู้หญิงยืนอยู่ที่ริมหลังห้องหน้าต่างตรงหน้าต่างข้างนอกอะแล้วมันเป๊ะพอดีตรงที่ว่ามันเป็นจุดที่ของตกพอดีใช่ประมาณเนี้ยค่ะแล้วหนูก็ตอนระหว่างซ้อมอะค่ะหนูไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่หนูก็ชอบมองหน้าต่างค่ะเพราะว่ามันต้องแบบดูท่าเวลาเราเต้นเราก็มองหน้าต่างอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็มืดหนูก็ไม่ใช่หรอกฟิวว่าโชคดีนะที่บีมายเป็นเด็กที่ไม่คิดมากนะ ใช่ ถ้าเป็นเนียเนี่ย ตะเลิดแล้ว ไปตั้งแต่ครึ่งวันแรกแล้ว เนี่ยกลัวมาก แล้วที่โรงเรียนหนูมีเรื่องเล่าเยอะด้วยค่ะใช่ทั้งที่หนูไม่เข้าใจว่ามันจะมีหรอแบบมันเป็นตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จตอนหนูขึ้นม.ปลาย พี่อยากรู้ว่าเอาแค่แบบว่าเป็นโรงเรียนพุทธโรงเรียนคริสต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นโรงเรียนพุทธค่ะใช่ แต่โรงเรียนนี่มันทุกที่นะพี่อิ่มเรียนเหมือนกันก็เรียนโรงเรียนรัฐบาลมาเนาะถ้าใครโรงเรียนรัฐบาลอะตึกเขาจะแบบบังคับเลยว่ามันจะต้องเป็นแถวตรงแล้วก็จะมีระเบียงแล้วก็จะเป็นฝั่งเดียวใช่ไหมตอนเย็นอย่างนี้แหละต้องขึ้นไปเก็บของเพราะว่าเห็นอย่างนี้เป็นเด็กสวดมนต์นะคะอยู่ทีมสรพัญญะพอสวดมนต์เสร็จแล้วเราต้องขึ้นไปชั้น4เพื่อที่จะไปเก็บของตอนนั้นอยู่ป .6 แหละ6/6มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดขึ้นไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งโรงเรียนเงียบกริบเลยมันไม่มีใครเลยเพราะว่าพอลงเขาจะไล่เปิดทีละห้องเพื่อเช็คว่ามีเด็กติดหรือเปล่าแล้วเขาก็ลงไปพี่สนิทกับพาโลมพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวหนูขึ้นไปเก็บของแล้วเดี๋ยวหนูรีบลงมาเพราะก่อนที่พี่จะกลับพี่ก็จะบอกเขาอยู่แล้วว่าคือห้องพระอาจารย์เนี่ยอยู่ชั้น2ห้องเรียนเนี่ยอยู่ชั้น4ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเราก็เดินขึ้นไปบันไดกลางพอขึ้นไปเสร็จเราก็รีบวิ่งไปเอาสมุดกับหนังสือเรียนเพราะว่ากระเป๋าอยู่นั่นหมดเราก็เก็บสักพักนึงเราก็เห็นแล้วคือโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยข้างบนมันจะเป็นกำแพงข้างล่างมันจะเป็นรูอ่ะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นช่องใช่ไหมแล้วตรงที่เราดึงของอยู่อะเราก็จะเห็นถ้ามีคนเดินผ่านยังไงมันก็ต้องเห็นเพราะเรานั่งลงไปแล้วก็หยิบของอะพี่ก็รีบเก็บพี่ก็เห็นแล้วว่ามันมีกางเกงอะใส่กางเกงนักเรียนอะผ่านไปฟึบพี่ก็แบบไขวะคงไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่ก็เก็บสักพักนึงพี่ก็แบบว่าเฮ้ยลืมชีทว่ะเดี๋ยวต้องไปเอาชีทที่โต๊ะเพื่อนนะแล้วตอนนั้นนะพี่ขึ้นไปคนเดียวพี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะเพราะว่าไม่เคยโดนผีหลอกที่นี่แล้วในจังหวะที่พี่อิ่มกำลังจะหัน
กลับไปหาโต๊ะเพื่อนอ่ะ มีเด็กผู้ชายคนนึงยืนอย่างเงี้ย อืม ยืนอย่างนี้เลย แล้วก็แบบก้มหน้า พี่ก็อึ้งแบบคือมันกรีดไม่ออกเข้าใจเวลาคนเจอผีแล้วกรีดไม่ออกปะใส่ชุดนักเรียนใส่เข็มขัดใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็แบบกรีดไม่ออกอะสิ่งที่ทำได้คือรวบทุกอย่างแล้วก็วิ่งลงไปทุกคนต้องคิดว่าต้องไปหาพระอาจารย์ก่อนใช่ไหมลูกเพราะว่าผ้าเหลืองจะช่วยเราได้ วิ่งลงไปหาพระอาจารย์ผีหลอกพระอาจารย์บอกจริงเหรอรอแป๊บนึงนะพระอาจารย์ก็รีบเก็บของทุกคนเก็บของลงไปหมดเลยพระอาจารย์ไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยเพราะว่าพระอาจารย์ก็พาพี่ลงไปเหมือนกันคือพระอาจารย์ก็โดนคือท่านพอลงมาเสร็จท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือตึกเนี้ยมันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตคือเขาเป็นรุ่นพี่เราหลายๆ10 ปีเลยอะที่แบบว่าเขาเสียเพราะว่าอยู่ดีๆคือเหมือนเขาหัวใจวายอะแล้วเขาก็เสียที่โรงเรียนนี่แหละแล้วเสียช่วงเย็นแล้วก็เสียอยู่ที่ชั้น4ใช่พระอาจารย์ก็รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะท่านอยู่มานานใช่ไหมท่านก็พาวิ่งลงมาเลยแบบลงไปลงตามอาตมามาอย่างเงี้ยก็ตามพระอาจารย์ลงไปทุกคนก็ลงไปหมดก็กลัวมากวันนั้นมีพระอาจารย์อยู่รูปนึงแล้วก็มีเพื่อนพี่อีก3 คนก็ต่างคนต่างลงกลับบ้านเลยอ่ะแบบไม่เอาแล้วกลัวมากพอตอนหลังมาสืบก็ถึงรู้ว่าเป็นเด็กที่เสียชีวิตที่นั่นแหละแบบเขาไม่ไปไหนเลยอ่ะผ่านมาตอนนี้ไม่รู้ยังจะไปหรือเปล่าเลยทุกวันนี้เวลาพี่ขับรถผ่านโรงเรียนพี่อิ่มยังเงยหน้ามองอยู่เลยว่ายังอยู่ปะวะ จอดถามเลยได้ไหมอิ่มจอดถามเลย ไม่กล้าว่ะ อยู่ไหมเธอ ไม่แต่ฉันก็มองนะฉันก็มองพี่เจฉันก็มองแบบว่ายังอยู่ปะวะเพราะว่าเวลาที่เราได้สื่อจิตกับวิญญาณดวงไหนแล้วอ่ะเรามีโอกาสสูงมากที่เรายังจะติดต่อเขาได้น่ากลัวมากอันนี้ก็เป็นโรงเรียนเพิ่งนึกได้ตอนที่บีไม้เล่าให้ฟังนี่แหละแบบอันนี้ก็กลัวกรี๊ดเลยอ่ะกรี๊ดแบบไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนบอกว่าเวลาเจอผีจะต้องแบบอย่างงี้ใช่ไหมมันกรี๊ดในใจอ่ะใช่มันช็อก จริงๆมันช็อกก่อน ไปแล้วอ่ะมันกรี๊ดไม่ออกอ่ะขามันแข็งมันตอนนั้นคิดได้แค่ว่าต้องวิ่งอ่ะถ้าไม่วิ่งแบบเราต้องกลัวแน่ๆเลยอ่ะหาเชือกมามัดต้องเนียตอนนี้นะเนี่ยจะกระโดดออกจากเก้าอี้ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชม นั่งไม่ติดเลยมาเรื่องของเนียบ้างดีกว่าเรื่องมันเกิดที่ไหนคะลูกของเนี่ยตอนนั้นเป็นเรื่องความเชื่อของครอบครัวเนี่ยดีกว่าค่ะคือทางครอบครัวเนี่ยจะมีปู่ย่าคือพอดีท่านเสียชีวิตไปแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้พ่อเนี่ยเล่ามาให้ฟังเพราะว่าได้เจอกับตัวจริงๆทีเนี้ยค่ะทางปู่กับย่าค่ะเขารักกันแต่ด้วยความที่ศาสนาเขาต่างกันค่ะทีเนี้ยทำให้พี่สาวญาติแล้วกันญาติฝั่งปู่อะค่ะเขาไม่ชอบฝั่งย่าทีนี้พอเขาไม่ชอบค่ะเขาก็เลยไปพึ่งมนต์ดำพึ่งของไสยศาสตร์ทีนี้หลังจากพึ่งของเนี่ยเขาก็เอาของเนี่ยไปฝังที่ธรณีประตูคนที่ข้ามของนั้นตอนแรกเขาจะให้เป็นย่าแต่สุดท้ายคนที่ข้ามของนั้นเป็นลุงของเนี่ยคือคนแรกที่ข้ามใช่เป็นลุงของเนี่ยก็คือลูกของปู่นั่นแหละค่ะใช่เป็นคนข้ามพอหลังจากข้ามเนี่ยเขาก็เกิดอาการแบบเขาชักโดยไม่รู้สาเหตุอยู่ๆก็ชักอยู่ๆก็ป่วยแล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่พูดไม่จาจากที่เป็นแบบเด็กที่แบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็เลยพาไปโรงพยาบาลก็หาคำตอบให้ไม่ได้จนทีเนี้ยทางฝั่งย่าค่ะฝั่งย่าเนี่ยก็จะเป็นทางอิสลามเขาก็เลยพาลุงของเนี่ยนี่แหละไปพึ่งในเรื่องของไสยศาสตร์หรืออะไรเงี้ยว่าโดนอะไรหรือเปล่าสรุปเขาบอกว่าเด็กคนนี้โดนของนะก็คือลุงเนี่ยโดนของนะหลังจากนั้นนะคะเขาก็ทางฝั่งย่าเนี่ยเขาก็เชิญเขาเรียกว่ายีแอเนี่ยไม่แน่ใจนะคะของทางเขาจะเป็นหนวดขาวๆยาวๆที่แบบใช่ค่ะที่เป็นพราหมณ์ขาวค่ะแขกขาวมาที่บ้านทีเนี้ยยีแอเขาก็เลยบอกว่าโอเคบ้านหลังเนี้ยมีของจริงๆนะเขาก็เลยให้ย่าเนี่ยถือเป็นเทียนเล่มหนึ่งอะค่ะซึ่งโดยปกติเทียนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นข้างบนใช่ไหมคะแต่หลังจากยีแอเนี่ยไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะคะแต่ยีแอเนี่ยเขาสวดเสร็จอะสมมุติว่าเรียกยีแอละใช่สมมุติว่าเรียกยีแอละกันเทียนเขาโง้มค่ะโง้มไปตามของว่าของอยู่ตรงไหนเพราะตอนแรกเขาไม่รู้ว่าของมันซ่อนไว้ที่ไหนและไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำเขาก็เลยต้องเชิญยีแอเนี่ยมาหาของเขาก็จุดเทียนย่าเนี่ยก็ถือแล้วก็เทียนเนี่ยมันวิ่งไปตามของเลยว่าของอยู่ตรงไหนให้เดินตามลำต้นเทียนก็เป็นมองอย่างนี้เปลวค่ะเปลวไฟแต่แต่เนี่ยลืมเล่าอีกอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้ที่ลุงเนี่ยชักเนี่ยจะมีแมวดำอยู่ตัวนึงเนี่ย
เขาจะอยู่ป้วนเปี้ยนกับลุงเนี่ยตลอดเวลา เมื่อไหร่ลุงเกิดอาการจะเห็นแมวดำตัวนั้นอยู่ เราไม่ได้เลี้ยงมันด้วย ไม่ได้เลี้ยง แต่ แต่มันมาเอง แต่แมวตัวนั้นจะอยู่ตลอด แล้วถ้าสมมติใครไปยุ่งมันจะไม่ยุ่ง แต่จะยุ่งอยู่กับลุงคนเดียวเท่านั้น หลังจากที่แย่ค่ะเขาก็หาจนมันมาถึงธรณีประตูแสงไฟอะค่ะ มันสว่างวาบแบบสว่างมาก แล้วก็ดับฟุบเขาก็เลยแยกเลยบอกว่าตรงนี้แหละที่มีของก็คือตรงธรณีประตูพอดีเขาก็เลยให้ขุดทีเนี้ยขุดไปปุ๊บเจอของซึ่งเป็นเหมือนเครื่องปั้นดินเผาเป็นเหมือนน่าจะเป็นรูปพระพุทธรูปหรืออะไรสักอย่างค่ะ แต่ข้างในจะมีผมมีเล็บมีอะไรครบเลย แต่ผมแปลกใจดูว่าตอนเขาฝังได้ยังไง ไม่รู้ เมื่อก่อนน่าจะเป็นธรณีด้วยความที่บ้านเป็นเมื่อก่อนอ่ะเนี่ยว่าอาจจะเป็นไม้หรือจะเป็นอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะ แต่เขาฝังลงไป มันจะขุดง่ายมันไม่ได้เป็นเหมือนบ้านสมัยนี้ที่มันเป็นปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเสร็จปุ๊บเขาเห็นแมวดำแล้วแมวดำกลัว เหมือนกลัวว่ากลัวอะไรไม่รู้ ทีนี้ยีแอเห็นเขาก็เลยใช้ไม้เท้าค่ะคนแก่พราหมณ์อะเนาะเขามีไม้เท้าอยู่แล้วเขาเลยวาดเป็นวงกลมแล้วก็ปักตรงกลางวงกลมทีเนี้ยแมวเนี่ยวิ่งเข้ามาเกาะที่ไม้เท้าวิ่งแบบเกาะเลย ก็เลยหลังจากนั้นพอเกาะเสร็จแย่เนี่ยเขาสวดพอสวดจบปุ๊บแมววิ่งออกเลยค่ะหายไปเลย หลังจากนั้นลุงเนี่ยก็ค่อยๆอาการดีขึ้นอะไรเงี้ย โอ้สุดยอด ใช่เป็นเรื่องของดำ เขาถึงบอกนะว่าเรื่องแบบนี้นะมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วค่ะมันไม่ได้เพิ่งมามีของดำตอนนี้เนาะ ใช่ โอ้โหแล้วสมัยก่อนเล่นแรงมาก จะเอาให้ตายเลย ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ก็จริงๆเรื่องนี้มันก็ทำให้เรารู้ว่าแบบปู่กับย่าเนี่ยเขารักกันจริงๆนะไม่ว่าแบบเขาจะเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็ร่วม สู้ด้วยกัน ก้าวข้าม อะไรอย่งเงี้ย ผ่านอุปสรรคมาด้วยกัน ใช่ น่ารักเนาะ น่ากลัวมาก นั่นดี เจอของจริง คนนี้ใช่ไหมที่เดินมาจ๊อกแจ๊ะจ๊อกแจ๊ะน่ารักใช่ไหมเมื่อกี้ก็เดินได้ยินเสียง เขาอยากจะฟังน้องเนี่ยเล่า อิ่มว่านะ เราน่าจะเปลี่ยนชื่อรายการนะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องเล่าแคมป์ไฟแล้วแหละ เป็นอะไร เราควรเปลี่ยนเป็น ชวนผีฟัง ไม่ผีฟังผีให้ผีอะผีเขาน่าจะชอบเรื่องราวของตัวเองอะ เรื่องเล่าให้ผีฟังเฮ้ยเล่าเรื่องให้ผีฟัง เล่าเรื่องให้ผีฟังจริงๆก่อนจะเข้ารายการคือได้คุยกับน้องเนียมานิดนึงน้องเนียเล่าให้ฟังเป็นเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับชุดไทยที่เขาเคยมีอยากให้พี่เจคฟังเพราะพี่เจคอินกับอะไรแบบนี้มากเลยทำไมพี่ถึงชอบไอ้ชุดไทยพวกนี้ ชุดมโนราเป็นไง โอเคก็จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยลำนาฏศิลป์ค่ะตั้งแต่เด็กเลยก็มีการแบบลำถึงขนาดเราไปครอบครูด้วยค่ะที่เอาเสียนครอบเอาจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามแบบฉบับของเขาเนาะแต่ทีเนี้ยเนี่ยลำมโนราค่ะเนี่ยมีตัดชุดตัดเสื้อเป็นของตัวเองทีเนี้ยหลังจากที่เราลำตั้งแต่เด็กเนี่ยแล้วเราหยุดเพราะว่าพอเราโตเราเรียนเราไม่มีเวลาทำให้ชุดนั้นเนี่ยก็ตั้งทิ้งไว้นานมากแต่แม่พยายามจะขายหลายทีแล้วค่ะขายหลายรอบมากแต่มันก็จะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ชุดนั้นขายไม่ได้จนทิ้งมาห่างเป็น10 ปีจนเนี่ยเป็นปัจจุบันตอนนี้ค่ะเนี่ยมาแสดงซีรีส์ทีนี้ทางผู้จัดการเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เนียรำมโนรานะเนี่ยก็เลยบอกว่าแต่พี่เขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าหนูมีชุดมโนราไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้ ว้าว คือทางผู้จัดการเขาก็ถามพี่ก่อนว่าเรารำได้ไหมเขาก็ไม่รู้ว่าเนี่ยรำได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็บอกเนี่ยรำได้แล้วก็เนี่ยมีชุดนะอะไรอย่างงี้พร้อมมากเพราะคือเมื่อก่อนแม่ก็จะชอบตัดให้เลยแบบไม่ชอบเช่าอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเลยโทรไปหาแม่ว่าชุดยังอยู่หรือเปล่าแม่ก็เลยบอกเฮ้ยจะใช้หรอแม่เนี่ยจะขายนะเมื่อวานเนี่ยแม่เนี่ยกำลังจะขายนะแต่แบบพอวันรุ่งขึ้นพี่แก้มทักมาเลยว่าเราจะต้องรำมโนรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องถามพี่แก้มว่าพี่แก้มคิดยังไงถึงคิดว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ขายอ่ะจะรำได้แล้วว่ามันต้องมีเหตุเว้ยใช่คือตอนแรกพี่แก้มเขาบอกว่าให้เรารำปกติเนาะน้องไม้ให้รำคู่กันเป็นรำภาคกลางเนี้ยค่ะปกติแต่เนี่ยไม่แน่ใจว่าไปคุยอะไรยังไงก็เลยทักมาหาเนี่ยว่าเดี๋ยวกับการว่าเดี๋ยวเนี่ยรำเป็นมโนรานะภาคใต้เพราะเนี่ยเป็นคนใต้แต่ของน้องไม้ก็จะรำภาคเหนือเนาะอะไรอย่างงี้ซึ่งน้องไม้
ดูเหมือนจะเป็นคนใต้ด้วยนะคมๆเลยเนาะ คมที่ คมๆ มันเป็นคนทุกที่ ไม่เป็นทุกที่ โอ้ยโดนซะแล้วโดนซะแล้ว วันนี้เราก็แบบพอหอมปากหอมคอก่อนเนาะ ทำไมพี่หายใจไม่ค่อยทั่ว หนูก็หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันเนี่ย EP นี้อิ๋วหมิมว่าเราพอแค่นี้กันดีกว่า เดี๋ยวเรายังไม่ให้น้องกลับไปไหน EP หน้าสาวๆยังอยู่กับเรานะ มี คะ เรื่องอีกใช่ไหม ใช่สาวๆยังไม่หมด น้องๆยังเตรียมมาให้เราอีกเป็นไง ได้ พี่เจ๊ ครับ น่ารักมาก แต่ว่าวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง4คนต้องขอลาไปก่อนนะคะ ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามซีรีส์ของน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีเรื่องราวนะคะน่ากลัวอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะ ในรายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาในอินบ็อกซ์เพจเรื่องเล่าแคมป์ไฟได้เลยค่ะ วันนี้เราทั้ง4คนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบายกับวัดค่ะวัดอยู่ทางนั้นค่ะ เชิญค่ะเชิญ ชวนผีมาเล่า คือแบบว่า เฮ้ย เราควรตั้งเสียงไว้ตรงนี้พี่ มันเป็นเสียงเดินตลอดเวลา แล้วมันเดินอยู่แค่ตรงชั้นกับเนียชั้นกับเนียอยู่แค่เนี้ย สุดยอดเลย โอ้วันนี้เขามาบอกอ๋อวันนี้วันโกนวันนี้วันเขา แบบโบ๊ะบ้าไปอ่ะ วันนี้วัน ขอบคุณค่ะ จริ พี่ ง น้อง มันไวแล้วอ่ะพี่ได้ยินชัดมากเลย จริงมันชัดเลย แล้ว มันไม่ได้ กล้า อะไร ไม่กล้า ธรรมดา ที่แบบไม่หันไปมองไม้นะเพราะแบบหันอย่างเงี้ยแล้วมันจะห่างตาจะอีกเยอะไม่ว่าหันไปเฉียง คือแบบ กลัว สุดยอดเลย